ขอต้อนรับสู่ EP แรกของซีรีส์ Family Road Trip ครับซึ่งผมก็จะเดินทางไปและกลับกรุงเทพ LA ด้วยสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์พอถึง LA แล้วผมก็จะเดินทางไปลาสเวกัสเพื่อขับรถไปเที่ยวต่อในรัฐอาริโซนา ยูทาห์และเนวาดาสำหรับไฮไลท์ของทริปนี้ก็มีอย่างเช่นการไปเที่ยวฮูเวอร์แดม แกรนด์แคนยอนหลุมอุกกาบาตฮอสชูเบนโมนูเมนต์วัลเล่แอนเทโลปแคนยอนไซออนเนชั่นแนลพาร์คและวัลเล่ออฟไฟครับจากนั้นผมก็จะมาเที่ยวและพักผ่อนต่อในลาสเวกัสแล้วก็ปิดท้ายด้วยการไปเที่ยว Universal Studios Hollywood ก่อนที่จะเดินทางกลับจากสนามบินลอสแองเจลิสครับสำหรับในเอพิโซดแรกนี้เราก็มาออกเดินทางกันเลยครับวันนี้ผมก็จะเดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปสนามบินลอสแองเจลิสหรือ LAX โดยสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ซึ่งผมก็จะต้องไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินมะนิลาครับเช็คอินดรอปกระเป๋าเรียบร้อยก็สามารถไปรับกระเป๋าที่สนามบินลอสแองเจลิสได้เลยครับพอเข้ามาด้านในแล้วก็ต้องพบกับประติมากรรมกวนเกษียณสมุทรครับเดี๋ยวผมจะเดินลงไปทานข้าวเย็นที่ Miracle Lounge ครับครั้งนี้ผมไม่ได้ถ่ายด้านในเลาน์จ์มาแต่ถ้าอยากเห็นว่าบรรยากาศด้านในเป็นยังไงก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าของผมได้ครับกำลังเดินไปที่เกตแล้วครับซึ่งเที่ยวบินของผมวันนี้ก็คือไฟลท์ PR 733ซึ่งจะออกเวลา 23:20 น.ที่เกต E5 ครับมีผู้โดยสารทยอยลงไปที่เกตแล้วครับได้เวลาบอร์ดดิ้งแล้วเครื่องบินลำนี้เป็นเครื่องบิน Airbus A321 ชั้น Economy ก็จะจัดที่นั่งแบบ 33 ครับมาถึงที่นั่งของผมแล้วที่นั่งของเครื่องบินลำนี้ก็จะไม่มีหน้าจอส่วนตัวหรือความบันเทิงใดๆมีแค่หมอนกับผ้าห่มให้ครับพอเครื่องขึ้นแล้วก็จะมีบริการเสิร์ฟอาหารค่ำครับที่ผมได้มาก็น่าจะเป็นมัสมั่นไก่นะครับพาไปดูห้องน้ำกันครับใช้เวลาเดินทางประมาณ3 ชั่วโมงครึ่งตอนนี้เครื่องบินก็มาถึงสนามบินมะนิลาแล้วครับมาถึงสนามบินมะนิลาเวลาประมาณ 3:30 ซึ่งผมก็จะต้องไปรอต่อเครื่องอยู่ที่นี่ประมาณ7 ชั่วโมงครึ่งเลยครับ
ออกมาจากเครื่องแล้วก็เดี๋ยวจะต้องผ่านกระบวนการต่อเครื่องหรือ Transfer ซึ่งปัจจุบันฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ให้บริการที่เทอร์มินอล 1ทั้งหมดดังนั้นการต่อเครื่องก็จะง่ายและเร็วขึ้นไม่เหมือนกับทริปของผมเมื่อ 2-3 ปีก่อนแล้วครับทางขวานี้ก็คือช่อง Transfer ครับก็จะมีแค่การตรวจสัมภาระถือขึ้นเครื่องแล้วก็ขึ้นบันไดต่อขึ้นไปชั้นบนเพื่อรอขึ้นเครื่องต่อได้เลยครับจะเห็นว่าขณะนี้เป็นเวลาเกือบตี 4แล้วแต่คนก็เยอะมากเลยครับเพราะว่าสนามบินมะนิลาค่อนข้างเล็กซึ่งที่นั่งก็ไม่ค่อยจะมีครับร้าน Starbucks ยังไม่มีที่นั่งเลยครับตรงนี้ก็คือทางไปมาบูไห่เลาจ์ของฟิลิปปินส์แอร์ไลน์จากที่ผมหาข้อมูลมาที่สนามบินมะนิลาก็เพิ่งจะมีการเปิดให้บริการ Passenger Transit Lounge เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูครับว่าน่านั่งขนาดไหนก่อนที่จะถึง Passenger Transit Lounge ก็จะมี OFW ซึ่งย่อมาจาก Overseas Filipino Workers Lounge ซึ่งเป็นเลาจ์สำหรับแรงงานฟิลิปปินส์ที่จะไปทำงานต่างประเทศครับพอเปิดประตูเข้ามาที่ Passenger Transit Lounge อยู่ๆเจ้าหน้าที่ก็วิ่งเข้ามาห้ามถ่ายรูปครับผมก็งงครับว่า Lounge แบบไหนถึงห้ามถ่ายรูปสนามบินที่มี Lounge ให้บริการฟรีก็น่าจะอยากให้บอกต่อนะครับจากที่หาข้อมูลมา Lounge นี้ออกแบบมาสำหรับผู้โดยสารที่เปลี่ยนเครื่องมาพักผ่อนครับแล้วยังใช้สำหรับคนที่ถูกห้ามเข้าประเทศมาพักคอยด้วยซึ่งจะเป็นโซนด้านในที่กั้นไว้เฉพาะเลยครับแต่ดูแล้วเหมือนกับว่าคนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศนั้นจะล้นออกมาด้านนอกก็อาจจะเลยห้ามถ่ายรูปครับสรุปแล้วผมไปดีกว่าครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เข้าใจผิดโดนกักตัวไปด้วยที่ผมต้องไปหาเลาจ์นั่งก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับว่ามันไม่มีที่นั่งเลยครับหลายๆคนก็ต้องนั่งพื้นเดี๋ยวผมจะมาใช้บริการ Lounge PAGSS นี้แทนครับเยื้องๆกันก็จะมี A Lounge แต่ยังไม่เปิดบริการภายใน Lounge ในเวลานี้คนก็ค่อนข้างเยอะครับแต่ก็ยังพอมีที่นั่งอยู่อาหารถึงจะมีไม่มากแต่ก็หลากหลายอยู่ครับสำหรับเครื่องดื่มก็จะมีบาร์ที่สามารถไปสั่งกาแฟหรือสั่งเครื่องดื่มอื่นๆได้ผมก็พยายามนอนเอาแรงแต่ก็นอนไม่หลับจริงๆครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเช้าแล้วครับเห็นว่าตอนเช้าเลาจ์ก็เริ่มที่จะว่างขึ้นเยอะเลยครับ
ชื่อเต็มของสนามบินมะนิลาก็คือ Ninoy Aquino International Airport หรือ NAIA ผมก็ไปสั่งกาแฟแล้วก็ไปตักอาหารทานตอนเช้าครับมองออกไปนอกหน้าต่างก็เห็นเครื่องบิน Boeing 777 ของ Philippines Airlines กำลังถอยออกจากเกตครับเดี๋ยวอีกสักพักก็ได้เวลาที่ผมจะต้องไปที่เกตแล้วน่าเสียดายที่ในลาวจ์ไม่มีห้องอาบน้ำเพราะจะต้องเดินทางต่ออีกเกือบ14ชั่วโมงครับด้านนอกตอนนี้คนเยอะมากเลยครับแถวที่เห็นนี้ก็จะเป็นแถวคืนค่าธรรมเนียมสนามบินเข้าใจว่า OFW หรือผู้ที่จะไปใช้แรงงานในต่างประเทศจะสามารถขอคืนค่าธรรมเนียมสนามบินได้ครับสำหรับ A Lounge ตอนนี้ก็เปิดให้บริการแล้วกำลังจะเดินไปที่เกตครับเที่ยวบินของผมก็คือ Flight PR 112ออกเวลา 11:05 น.ที่เกต 14 ครับระหว่างที่เดินไปที่เกตก็เห็นว่ามีเลาจ์อื่นๆอีกหลายแห่งเลยครับสำหรับเที่ยวบินที่จะไปสหรัฐอเมริกาก่อนจะเข้าไปคอยที่หน้าเกตจะต้องมีการตรวจสอบวีซ่าและตรวจสอบสัมภาระก่อนครับจะเห็นว่าบริเวณที่คอยหน้าเกตนั้นแคบมากแต่ว่าผู้โดยสารเยอะมากครับเพราะว่าเครื่องบิน Boeing 777 1 ลำก็มีผู้โดยสารถึง370 คนเลยป้ายนี้ก็จะประกาศเอาไว้ว่าผู้โดยสารที่เข้าสหรัฐอเมริกาไม่ว่าปลายทางจะอยู่สนามบินไหนก็จะต้องเคลมกระเป๋าแล้วก็ผ่านศุลกากรที่จุดแรกหรือ first point of entry ที่ไปถึงสหรัฐอเมริกาครับนี่ก็คือเครื่องบิน Boeing 777 300ER ที่ผมจะเดินทางในวันนี้ตอนนี้ก็เริ่มได้เวลาเรียกขึ้นเครื่องแล้วครับจะเห็นว่าที่นั่งมันมีไม่พอครับหลายคนก็ต้องยืนรวมถึงผมด้วยกำลังเดินขึ้นเครื่องแล้วครับเพิ่งมาสังเกตตอนที่ตัดต่อวิดีโอครับว่า Flight Attendant กล่าวต้อนรับพร้อมกับเรียกชื่อผมด้วยที่นั่งชั้น Economy จะเป็นแบบ 343 ยกเว้น 4 แถวสุดท้ายที่จะเป็นแบบ 243 ครับ
มาถึงที่นั่งของผมแล้วครับเป็นที่นั่งแถวหลังสุดเลยก็จะมีหมอนผ้าห่มแล้วก็หูฟังเตรียมไว้ให้ครับเล็กรูมก็ถือว่ากว้างใช้ได้ทุกที่นั่งก็จะมีหน้าจอส่วนตัวขนาด 10.6 นิ้วแล้วก็มีช่องเสียบ USB ซึ่งที่นั่งของผมใช้งานไม่ได้ครับถาดอาหารจะเป็นแบบพับ2ตอนแล้วก็มีที่วางแก้วส่วนใต้ที่นั่งก็ไม่มีปลั๊กไฟครับสรุปว่าการเดินทางในเที่ยวบินนี้ผมไม่มีไฟใช้เที่ยวบินนี้ผู้โดยสารเกือบเต็มครับยังดีหน่อยที่ห้องน้ำไม่ได้อยู่ชิดด้านหลังที่นั่งของผมตอนนี้เครื่องบินก็กำลังจะเทคออฟจากสนามบินมะนิลาแล้วครับบินผ่านทะเลสาบลากูน่าเดอเบย์มุ่งหน้าไปทางฟิลิปปินส์ซีและมหาสมุทรแปซิฟิกนี่ก็คือ Amenity Kit ในชั้นประหยัดสำหรับเที่ยวบินทางไกลก็จะมีที่ปิดตาแปรงสีฟันและถุงเท้าครับที่เซอร์ไพรส์สำหรับฟิลิปปินส์แอร์ไลน์ก็คือชั้นประหยัดยังมีเมนูคาร์ดแจกให้ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ไม่ค่อยเจอแล้วครับมื้อแรกของเที่ยวบินนี้ของผมก็คือชิคเก้นพิคัตต้าพาไปดูในห้องน้ำกันครับระหว่างทางก็จะมีสแน็คร้อนแจกครับ
ากจะดูว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วปรากฏว่า Flight Map ขัดข้องดูไม่ได้ครับพอใกล้จะถึงสนามบินลอสแอนเจลิสก็จะมีแจกผ้าร้อนตอนนี้ก็มีบริการอาหารเช้าครับผมเลือกเป็นชิคเก้นซีซิกคล้ายๆกับไก่ฉีกผัดกระเทียมครับตอนนี้เครื่องบินก็กำลังลดระดับลงสู่สนามบินแล้วมาถึงสนามบินลอสแอนเจลิส LAX โดยสวัสดิภาพครับออกมาจากเครื่องเรียบร้อยแล้วก็ต้องไปผ่านการตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรยังสดใสอยู่ครับหลับบนเครื่องได้ดีเพราะโหลดหนังมาไว้ในมือถือแต่ดูไม่ได้ครับเพราะว่าชาร์จไฟไม่ได้กลัวแบตหมดยินดีต้อนรับสู่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับเดินไปที่ตรวจคนเข้าเมืองค่อนข้างไกลเลยครับ
ผ่านพิธีการตรวจคนเข้าเมืองเรียบร้อยเขาใช้เวลานานพอสมควรครับประมาณ1 ชั่วโมงเพราะคิวยาวมากรับกระเป๋าผ่านศุลกากรเรียบร้อยแล้วก็เดินออกไปที่ Arrival Hall ได้เลยบางคนอาจจะสงสัยว่าซีรีส์นี้ผมเรียกว่า Family Road Trip แต่เห็นบินมาคนเดียวจริงๆแล้วทริปนี้ผมเดินทางกับครอบครัวครับแต่จะแปลกนิดนึงตรงที่ผมเดินทางมากับสายการบินฟิลิปปินส์แอร์ไลน์คนเดียวแต่พ่อกับแม่เดินทางมากับสายการบิน EVA Air แล้วก็มาเจอกันที่นี่ครับนั่นก็เพราะว่าผมมีเวลาเที่ยวในอเมริกาแค่ประมาณ9 วันแล้วก็ต้องบินกลับกรุงเทพไปทำงานต่อครับแต่พ่อกับแม่เขาก็เสียแล้วก็สามารถไปเที่ยวกันต่อที่เมืองอื่นๆได้อีกหลายวันผมก็เลยจะต้องจองตั๋วเครื่องบินแยกกันครับเดี๋ยวผมก็จะขึ้นรถบัส LAX Flyaway ไปที่ Union Station ครับนี่ก็คือตารางเที่ยวรถของ LAX Flyaway ก็ต้องดูให้ดีครับว่ารถที่มาเป็นเส้นทางไหนอย่างคันนี้ไปแวนนูย์ครับรถ LAX Flyaway ที่จะไป Union Station มาแล้วครับสามารถใช้บัตรเครดิต contactless แต่เพื่อชำระค่าโดยสารก่อนขึ้นรถได้เลยมาถึง LA Union Station แล้วครับผมก็จะพักอยู่ที่โรงแรมใกล้ๆกับสถานี1 คืนแล้ววันพรุ่งนี้ผมก็จะขึ้นรถบัสจาก Union Station ไปรับรถเช่าที่ลาสเวกัสต่อครับเดี๋ยวเดินเข้าไปในสถานี Union Station ก่อนเพราะว่าโรงแรมอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสถานีครับมา Union Station หลายรอบแล้วแต่ไม่เคยเดินมาฝั่งนี้เลยซึ่งฝั่งนี้มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากครับจบการเดินทางจากกรุงเทพมาสนามบินลอสแอนเจลิสแล้วก็มาที่ Union Station แต่เพียงเท่านี้ครับเอพิโซดต่อไปผมก็จะพาไปเที่ยวในรัฐอาริโซนายูทาห์และเนวาดายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ